ที่เกิดพายุฤดูร้อนนะคะในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะทำให้ส่งผลกระทบกับหลายหน่วยงานแล้วก็หลายพื้นที่ด้วยกันนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะหลายภาคส่วนเองก็เร่งช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดถล่มแล้วในส่วนของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บ้านเรือนค่ะตอนนี้เสียหายจำนวนมากค่ะเจ้าหน้าที่เทศบาลพระยืนมิ่งมงคลอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเร่งสำรวจความเสียหายหลังจากเกิดพายุฤดูร้อนเมื่อวันที่14มีนาคมที่ผ่านมาทำให้บ้านเรือนในตำบลขามป้อมและตำบลพระบุเสียหายกว่า250หลังคาเรือนขณะที่ในอำเภอพระยืนได้ประสานไปทางจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำเงินทดลองราชการมาช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้นส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายปกครองและทหารช่วยกันขนย้ายข้าวของและซ่อมแซมบ้านเรือนจำนวน90หลังคาเรือนซึ่งถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อคืนวันที่14มีนาคมใน5หมู่บ้านของตำบลโคกขมิ้นอำเภอพระพราชัยทำให้มีผู้สูงอายุและเด็ก2คนได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกับที่จังหวัดศรีสะเกษเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มบ้านเรือนที่บ้านน้ำคำหมู่ที่6ตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมมีบ้านเรือนพังเสียหายจำนวน16หลังและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ1คนขณะที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนำเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือและสำรวจความเสียหายก่อนมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นหลังคาเรือนละ 30,000 บาทเพื่อใช้ซ่อมแซมบ้านเรือนขณะที่จังหวัดอุทัยธานีหน่วยฐานพัฒนาการเคลื่อนที่ที่15จัดกำลังพลพร้อมรถบรรทุกน้ำสะอาดออกไปแจกจ่ายน้ำสะอาดตามบ้านเรือนประชาชนและในถังกลางตามคำร้องขอที่บ้านหนองจอกอำเภอห้วยคดซึ่งก็ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและที่จังหวัดจันทบุรีสถานการณ์ภัยแล้งทำให้มะนาวมีราคาแพงแม่ค้าร้านแกงป่าในซอยวัดเกวียนหักอำเภอขลุงต้องหันมาใช้มะนาวยักษ์ปรุงอาหารซึ่งก็ให้รสชาติไม่แพ้มะนาวทั่วไปช่วยลดต้นทุนการผลิตอาหารได้เป็นอย่างดีค่ะก็คือเป็นการปรับวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะมะนาวแพงก็ปรับไปใช้รูปแบบใหม่ก็ได้นะคะใช้มะนาวที่มีอยู่ในพื้นที่นะคะก็ปรุงได้รสอาหารที่อร่อยเช่นเดียวกันค่ะหรือว่าจะใช้ผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวอย่างอื่นก็ได้นะคะมะขามก็ได้มะดันมะไฟบ้านเราก็มีให้เลือกหลากหลายชนิดเลยค่ะ